เอ๊ะฝนตกนะคะ น้ำท่วมที่นอนน้องบัวอีกแล้วดูท่วมครึ่งแข้งควันบอกอันนี้เป็นเนินนะคะแล้วก็น้องจะนอนไม่ได้นะ เพราะว่าน้องไม่ชอบที่เปียกที่แฉะนะคะ น้องก็จะไม่นอนในคืนแล้วคืนที่สองแล้วที่เป็นแบบนี้น้ำท่วมถึงทางเข้านู้น